สวัสดีครับพี่น้องครับพูดจาภาษาวัวมาแล้วครับผมพี่น้องครับวันนี้ชี้เป้าแนะนำวัวฝูงเปิดราคาให้พี่น้องที่กำลังมองหาวัวไปทำแม่บล็อกแม่พันธุ์นะครับผมตรงนี้ทั้งหมด71ตัวเมียทั้งหมด70ตัวพี่น้องครับวัวสาว10ตัวนะฮะนอกนั้นคือเป็นแม่พันธุ์ทั้งหมดแล้วนะครับผมมีลูกมาแล้วทั้งหมดนะฮะสาวๆก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับพี่น้องที่อยู่หน้ากล้องอย่างเงี้ยนี่คือวัวสาวรวมแล้วประมาณ9-10ตัวนะครับผมตัวผู้1ตัวเป็นวัวเพิ่งคลอดนะครับเป็นวัวเด็กอายุแค่น่าจะไม่ถึงเดือนแหละพี่น้องเดี๋ยวเห็นพอจังหวะแล้วผมจะเอาให้ดูพิกัดวัวอยู่ที่ตำบลปากแพรกอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองเบอร์โทรติดต่อตามที่ขึ้นให้ได้เลยพี่น้องครับวัวฝูงนี้มีราคาให้ชมเดี๋ยวผมจะบอกราคาเหมาแล้วก็ราคาแบ่งด้วยนะครับก่อนที่จะไปชมราคาผมพาชมวัวก่อนเอาละครับเนี่ยฮะที่เห็นอยู่หน้ากล้องเนี่ยคือสวยๆดีๆทั้งนั้นเลยพี่น้องนะครับบางตัวก็มีเบอร์ก็แสดงว่าเป็นวัวที่เลือดค่อนข้างดีค่อนข้างสูงแล้วนะครับเนี่ยฮะอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยก็ตีเบอร์เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยนะครับผมวัวมีทั้งบาร์มั่นแดงบาร์มั่นเทาติดโบ๊ทไม่โบ๊ทมีทั้งหมดครบเลยวันนี้พี่น้องดูเอาเนี่ยฮะหน้าตารูปร่างเป็นแบบนี้แม่พันธุ์แม่บล็อก140อัพทั้งนั้นเลยพี่น้องนะครับส่วนวัวสาวก็อายุอยู่ราวๆประมาณสัก1 ขวบ1 ปีได้นะฮะมีแม่เขายาวตัวนี้ที่น่าจะอายุมากสุดนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าอายุเท่าไหร่นะครับนะเนี่ยฮะรูปร่างโครงสร้างเป็นแบบนี้เลยนะครับมีตัวนี้มีเขาอยู่แค่ไม่กี่ตัวนะครับพี่น้องเป็นส่วนมากเนี่ยจะเป็นวัวที่เลือดสูงแล้วทำเขามาแล้ววัวที่มีเขามีอยู่ประมาณ 3-4 ตัวเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นคือทำเขาหัวโล้นหมดแล้วนะครับเนี่ยฮะโลโก้ผมขออนุญาตไม่เอ่ยถึงแล้วกันนะครับว่าโลโก้นี้มาจากที่ไหนนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเนื้อดูตัวแต่ละมุมแต่ละฉากไปเรื่อยๆนะครับท้องกี่ตัวอันนี้คือไม่กล้ารับประกันพี่น้องครับเพราะมันเป็นวัวฝูงใช้พ่อคุมฝูงมานะครับในส่วนของพี่น้องถ้าไม่แน่ใจก็คือตรงนี้เราเองก็ให้คำตอบไม่ได้เหมือนกันแต่ยืนยันว่าเป็นตัวเมียทั้งหมด70ตัวพี่น้องครับตัวผู้ตัวเดียวนะครับผมเนี่ยฮะเชื้อชาโลเล่ดีๆแบบนี้ฮะ25ประมาณนั้นก็มีบาร์มั่นเลือดสูงจะมีแม่กระทบอยู่แม่หนึ่งนั่นแหละครับเนี่ยฮะที่เห็นหน้าอยู่เนี่ยนั่นนะครับนั่นคือเป็นแม่ลูกกระทบนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่งกันครับผมเนี่ยครับ140สบายๆเลยนะฮะแต่ละตัวนะครับเนี่ยฮะมุมข้างๆเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะถ่ายมุมสูงให้ดูนะครับผมวัวส่วนมากจะมีเบอร์เกือบทุกตัวเลยพี่น้องนะฮะเป็นวัวน่าจะเป็นวัว F ประมาณนั้นนะครับแต่ไม่แน่ใจนะครับว่า F ไหนอะไรยังไงต้นทางมาจากไหนอันนี้ไม่ทราบแน่ชัดแต่วันนี้ที่มาเปิดราคาให้พี่น้องได้ชมเนี่ยก็คือ71ตัวผู้ตัวเดียวคือตัวนี้พี่น้องเนี่ยฮะที่อยู่ใต้ท้องแม่ชาโลเล่ที่เห็นดำๆแต่วัวเป็นสีแดงนะครับนั่นนะฮะนี่แหละตัวนี้แหละ
ตัวที่71นอกนั้นคือตัวเมียทั้งหมดเลยนะฮะอันนี้คือยืนยันจากเจ้าของวัวแล้วก็ยืนยันจากคนเลี้ยงน้องที่ดูแลอยู่นะครับวันนี้ถ้าพี่น้องอยากจะแบ่งเบื้องต้นก็คือว่าขอสัก10ตัว10ตัวนี้มาเลือกเอาเลยนะฮะชี้ตัวเอาเลยยกเว้นพวกเลือดร้อยฝั่งนี้นะครับเลือดร้อยฝั่งนี้ไม่ขายนะเนี่ยฮะเลือดร้อยเทาๆไซส์ใหญ่ๆตรงเนี้ยคือไม่ขายนะครับผมที่ขายก็คือเป็นฝูงนี้พี่น้องอยู่ในฝูงนี้นะครับฝูงนี้แบ่งอย่างน้อยคือ10ตัวมาชี้เอาเลือกเอาได้เลยอยากได้ตัวไหน10ตัวชี้เอาเลยนี่คือขั้นต่ำที่จะแบ่งนะครับราคา10ตัวบอกไว้เบื้องต้นตัวละ40,000 บาทนะฮะถ้าขอแบ่งแค่10ตัวนะครับคือมาชี้ได้เลยนะฮะ10ตัวที่ไม่ใช่เลือดร้อยที่เจ้าของวัวบอกว่ายังไม่ขายนะครับผมส่วน ราคายก71ตัววันนี้บอกไว้ที่2,200,000 บาทนะครับ2,200,000หารด้วย71ก็อยู่ประมาณตัวละ30,000ต้นๆนะครับผมถ้าผมคำนวณไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณราคานั้นนะครับราคานี้ยังพูดคุยต่อรองได้อีกนะครับราคานี้ยังพูดคุยต่อรองได้อีกยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับยังไม่รวมค่าจัดส่งวัวส่วนมากนะฮะจะเป็นลูกผสมบรามันแล้วก็ลูกผสมชาโลเล่นะฮะมีแม่กระทบที่ผมชี้ให้ดูอยู่ประมาณตัวหรือ2ตัวนอกนั้นจะเป็นบรามันเลือดค่อนข้างดีแล้วเลือดค่อนข้างสูงแล้วนะครับส่วนชาโลเล่ก็เลือดอาจจะยังไม่สูงมากพี่น้องเนี่ยอย่างที่เห็นหน้ากล้องนี่ก็มีประมาณ 25% อย่างตัวนี้ก็ไม่เกิน 50% แล้วครับแบบนี้เนี่ยครับเหมาะมากๆครับสำหรับคนที่จะเอาไปต่อยอดทำแม่พันธุ์แม่บล็อกทำเป็นวัวสำหรับวัวต้นน้ำวัวขุนในอนาคตนะครับผมราคายกฝูงแบบนี้คุ้มกว่าที่จะไปซื้อแบ่งเป็นรายตัวซื้อแบ่งเป็นรายตัวก็มีต่ำๆ4-5 หมื่นได้นะครับเนี่ยอย่างตัวสีน้ำตาลอย่างเงี้ยฮะราคาถั่วเฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่ 30,000 ต้นๆอย่างเงี้ยคุ้มสุดๆเลยเดี๋ยวผมให้ดูแม่นี้อีกหน่อยหนึ่งนะครับนั่นนะฮะใหญ่สูงใหญ่มากเลยนะครับที่เป็นบาร์มันนะฮะเนี่ยฮะเนี่ยนะครับโครงสร้างรูปร่างเนี่ยสวยใหญ่เลยทีเดียวนะฮะแม่แดงเข้มๆเนี่ยนะครับอย่างแม่นี้ก็ไม่ธรรมดาเนี่ยฮะมี140บวกอยู่แล้วนะครับแต่ละตัวนะครับนู่นนะฮะอีกมุมลึกๆไกลๆผมก็ไม่กล้าที่จะเดินผ่าวงล้อมเข้าไปแล้วครับจริงๆผมอยากให้เห็นแทบทุกสัตว์ทุกส่วนแหละครับเดี๋ยวผมลองให้คนเลี้ยงเนี่ยต้อนไปอีกมุมนึงนะฮะเผื่อจะได้ภาพมุมสวยๆครับผมเอาละครับตอนนี้ผมอยู่ท่ามกลางวงล้อมของวัว70กว่าตัวนะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวผมกำลังหันกล้องให้พี่น้องดูว่าผมอยู่ท่ามกลางวงล้อมจริงๆวัวแต่ละตัวสวยๆเลือดดีๆเลือดสูงๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเนี่ยฮะนะครับที่จ่อหน้ามาเนี่ยคือชาโลเล่ลูกผสมที่เนื้อตัวกำลังดีเหมาะมากๆนะครับที่จะไปทำแม่พันธุ์แม่บล็อกนะครับวัวอยู่ที่ตำบลปากแพรกอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองเบอร์โทรติดต่อตามที่ขึ้นให้ได้เลยนะครับถ้าอยากจะเข้ามาดูวัวอยากจะมาชมตัวจริงติดต่อมาที่เบอร์ที่ผมขึ้นไว้ได้เลยนะครับต้องรีบๆหน่อยแล้วครับพี่น้องราคานี้ราคาเหมา2,200,000เนี่ยได้วัว71ตัวเน้นนะฮะเป็นตัวเมีย70ตัวยืนยันครับถ้าตัวเมียไม่ถึง70ตัวไม่ต้องซื้อครับนะฮะเพราะว่าผมได้รับคำยืนยันจากเจ้าของวัวแล้วก็คนดูแลแล้วว่า
71ตัวเป็นตัวเมียทั้งหมดมีวัวสาวแค่ประมาณ10ตัวนะครับวัวสาวที่ยังไม่ท้องที่ยังไม่เป็นสัตว์นะครับนอกนั้นคือเป็นแม่พันธุ์แม่บล็อกทั้งหมดแล้วนะฮะเอาละครับรีบมาดูได้เลยนะฮะสนใจก็ต้องมาดูนะครับไปต่อยอดหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าท่านมีทุนพอที่จะยกไปทั้งหมดเนี่ยแนะนำว่าเอาไปแบ่งขายเอาไปแยกขายคุ้มสุดๆครับผมยังไงก็มีกำไรแน่ๆแหละครับเพราะว่าราคาเหมาอ่ะมันอยู่แค่เริ่มต้นแค่ 30,000 นิดๆเองพี่น้องแต่ถ้าใครกำลังไม่ถึงขอแบ่งสัก10ตัวก็ได้นะครับแต่เจ้าของเปิดไว้ว่าตัวละ 40,000 นะครับแต่ว่าขั้นต่ำคือต้องซื้อ10ตัวนะครับตัวละ 40,000 มาชี้เอาได้เหมือนกันมาเลือกเอาได้เหมือนกันเอาละครับผมเดี๋ยวไปเจอกันช่วงสุดท้ายครับผมนี่คือภาพมุมสูงที่ผมพอจะหาที่ยืนเกาะถ่ายให้พี่น้องได้ดูนะครับเนื้อตัวดีๆทั้งนั้นพี่น้องนะฮะรับรองมาดูแล้วไม่ผิดหวังแน่ๆครับผมอยากจะให้มาดูนะครับเนี่ยฮะทั้งหมด71ตัวเมีย1ตัวเมีย70ตัวผู้ตัวเดียวไม่แน่ใจว่าท้องแล้วกี่ตัวต้องเอาไปลุ้นเอาพี่น้องเพราะว่าวัวฝูงปล่อยคุมฝูงมานะครับเน้นนะฮะเนื้อตัวดีๆแล้วก็วัวส่วนมากเนี่ยมีเบอร์มาแล้วถือว่าเป็นวัวที่เลือดค่อนข้างดีแล้วนะครับก็เข้ามาดูมาชมตัวจริงได้เลยครับผมโทรมาตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้ได้เลยนะครับเอาละครับพี่น้องครับช่วงสุดท้ายเหมือนเดิมเลยนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัวนะฮะหาวัวดีๆวัวถูกๆวัวสวยๆแบบนี้มานำเสนอให้พี่น้อง FC ได้เป็นตัวเลือกได้เป็นข้อเปรียบเทียบได้เป็นแนวทางการทำคอกทำฟาร์มการเลี้ยงวัวเพื่อที่จะเป็นอาชีพหลักในอนาคตต่อไปวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ